เด็กๆคะอันนี้เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะกระดาษ A4 จะเป็นรูปทรงนี้ให้เด็กๆนะคะพับกลางก่อนนะคะพับกลางกระดาษนะคะรีดให้มันเป็นจีบแบบนี้นะเด็กๆพับนะคะเสร็จแล้วให้เด็กๆพับมานะคะพับมาให้ส่วนของกระดาษเนี่ยกับมันจะมีล่างมีบนนะคะเด็กๆนะคะให้มันพอเหมาะนะคะให้พอเหมาะละกันคุณครูใช้คำนี้นะคะเสร็จแล้วให้เอาไม้บรรทัดนะคะวัดจากกึ่งกลางปลายกระดาษนะคะมาจนถึงจุดนี้จากริมนี้ไปถึงตรงที่คุณครูจะตัดนะคะ1 เซนนะคะ1 เซนนะคะดูนะคุณครูลากเส้นอย่างนี้นะคะเด็กๆฝึกนะคะลูกค่อยๆทำไม่สวยไม่เป็นไรใบแรกนะคะเดี๋ยวใบต่อไปเด็กหัดทำเดี๋ยวเด็กๆก็ทำสวยนะคะเห็นไหมคะจะเกิดเป็นเส้นนะคะเป็นมุมสามเหลี่ยมนะมาดูใบนี้นะคะใบที่อยู่ด้านในให้เด็กๆนะคะจากริมกระดาษนะไปถึงจุดกึ่งกลางนะคะที่ตัวเองวางไว้นะใช้ดินสอมาร์กเอาไว้นะคะตัดอย่างนี้นะคะเริ่มอย่างนี้เลยนะเสร็จแล้วให้เด็กๆตัดตามรอยดินสอนะคะให้เด็กๆตัดตามรอยดินสอที่ตัวเองได้ขีดเส้นไว้นะตัวเองตีเส้นยังไงก็ตัดตามรอยให้ตรงนะคะขาดนะคะให้กระดาษขาดออกจากกันจะตัดทั้งหมด2 ด้านนะคะที่ตัวเองได้ทำเป็นเส้นเอาไว้อย่างนี้นะแล้วเด็กๆจะรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรคุณครูยังไม่เฉลยนะคะให้ผู้ปกครองนะคะค่อยๆบอกน้องนะคะถามและให้น้องทายน้องทำอะไรนะคะทีนี้ผู้ปกครองใช้กาวนะคะทาริมให้น้องนะถ้าให้เขาทำเองนี่อาจจะก็ได้ค่ะนะคะให้เขาฝึกนะคะงานจะได้เรียบร้อยนะคะเมื่อทำแล้วนะอันนี้พักเอาไว้นะคะพักเอาไว้วางไว้เสร็จแล้วมาดูอีกใบหนึ่งนะคะอีกใบหนึ่งจะทำเป็นการ์ดสวยๆก็ได้นะคะทำเป็นการ์ดสวยๆก็ได้ทีนี้การ์ดสวยๆนะคะผู้ปกครองไม่ต้องใช้กระดาษใบใหญ่นะใช้เป็นใบเล็กๆนะคะใช้เป็นใบเล็กๆนะเดี๋ยวคุณครูจะทำให้เป็น2 ใบอีกใบหนึ่งที่เหลือจะได้ใช้ทำประโยชน์ได้ด้วยนะคะเอาใบที่เหลือวางไว้เอาใบนี้ใช้นะคะผู้ปกครองตีเขียนนะคะเขียนตัวหนังสือนะคะให้น้องนะคะเขียนแล้วให้น้องระบายสีอันนี้อยู่ที่ลายมือผู้ปกครองแล้วล่ะให้ผู้ปกครองบอกว่าตัวเองนะคะกำลังจะให้ลูกเนี่ยนะคะเขียนอะไรนะเขียนอะไรคุณครูก็จะเขียนนะคะตามที่คุณครูอยากเขียนนะคะเสร็จแล้วคุณครูก็จะใช้ตัวนี้แทนนะคะนะคะเนาะอันนี้ง่ายๆนะทำง่ายๆอย่าให้น้องเขาเครียดนะคะคุณครูก็ทำแค่นี้เฮงๆรวยๆแล้วก็ระบายสีนะคะก็ใช้สีปกตินะคะสมมุติเทศกาลนี้เขาจะชอบสีแดงคุณครูก็จะระบายสีแดงนะคะอย่างเงี้ยนะคะเอาที่น้องชอบแล้วให้น้องระบายสีนะคะระบายสีนะทุกตัวหนังสือนะคะกิจกรรมวันนี้นะเสร็จแล้วก็จะมีคำถามของคุณครูนะคะคำถามของคุณครูถามว่าจากนิทานเนาะจากนิทานเรื่องนี้นะคะนิทานเรื่องนี้ก็คือ
หนูเนี่ยเขาคิดถึงใครใช่ไหมคะหนูคิดถึงใครล่ะคำถามก็จะมีเหมือนหนูนะคำแรกเลยนะ ก็จะมีบอกว่าหนูชื่ออะไรนะคะคุณแม่ก็เขียนในใบนี้นะเก็บเป็นใบงานนะคะผู้ปกครองหนูชื่ออะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ก็เขียนนะคะ2คำถามคุณครูบอกว่าหนูอยู่บ้านไหนหนูอยู่บ้านไหน3นะคะหนูเรียนที่ไหนนะคะ4หนูส่งจดหมายถึงใครนะคะทีนี้ชื่อนะคะชื่อวันนี้ชื่อนิทานวันนี้นะคะคุณครูสอนเรื่องนิทานอยู่นะอยากให้เด็กๆเขาอ่านนิทานได้คุณครูจะต้องเริ่มจากอย่างนี้ค่ะหนูคิดถึงนะคะคิดถึงทีนี้คำว่าคิดถึงตรงนี้ให้ถามแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะหนูคิดถึงตาหนูคิดถึงยายหนูคิดถึงย่าหนูคิดถึงพี่ที่เขาเคยไปเล่นด้วยอย่างนี้ก็ได้ แล้วเอา2อย่างนี้นะคะ2อย่างนี้นะคะส่งนะคะส่งอย่างนี้เวลาใส่ซองนะคะเก็บงานให้คุณครูนะคะใส่ซองแบบนี้แต่ก่อนจะใส่ซองนะคะแต่ก่อนจะใส่ซองให้ถ่ายรูปนะคะให้ถ่ายรูปชิ้นงานนะคะชิ้นงานแต่ละชิ้นมันมีทั้งหมดกี่ชิ้นคะ3ชิ้นงานนะคะ3ชิ้นงานแบบนี้นะคะพร้อมกับแบบประเมินความพึงพอใจที่น้องบอกว่าวันนี้หนูทำชิ้นงานนี้แล้วหนูมีความรู้สึกความรู้สึกยังไงล่ะนะคะความรู้สึก1 2 3ไม่ชอบนะคะแบบนี้ไม่ชอบ2แบบนี้ก็เฉยหนูเฉยอันนี้หนูชอบมากนะคะ1 2 3นะคะถ่ายคู่กันมาเป็นหน้าตาของน้องนะคะนี่นะคะแล้วก็เสร็จแล้วชิ้นงานของน้องเสร็จแล้วนะคะตามนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะเรียนเรื่องเล่านะคะเป็นนิทานเนี้ยง่ายๆแต่ว่าก่อนที่จะเป็นนิทานให้คุณพ่อคุณแม่ฟังก็ให้เขาเล่าก่อนว่าเขาชอบนิทานแบบไหนสไตล์ไหนเรื่อยๆเล่านิทานของฉันนะคะคิดถึงใครวันนี้น้องคิดถึงใครถามซ้ำไปซ้ำมานะคะเราจะได้คำตอบแล้วเขาจะคุ้นแล้วเขาจะได้เข้าใจว่าเขาเรียนสัปดาห์นี้เรื่องสื่อสารเนี่ยเขาสามารถทำอะไรกิจกรรมนี้สามารถส่งเสริมอะไรเขาได้บ้างนะคะตามนี้นะคะ